เช้าวันอาทิตย์ที่30ทุกคนเรือกำลังแล่นไปสต็อกโฮล์มมอรอนอาหารเช้าsitter nära här. Där borta. Längre bort. Så länge bort. Vi tar 126 plus.นั่งนี่ค่ะไปเอาอะไรนะคะ เราจะไปเอาคอนเฟรนซ์กินอะไรอะไรอ่ะนี่เอานี่เอาตรงนี้เล็กvarsågodอาหารเช้าวันนี้บนเรือที่30เราจะขึ้นฝั่งวันนี้นั่นที่ดื่มอะไรลูกเนี่ยอร่อยไหมสุขสันต์วันเกิดฝรั่งสุขสันต์วันเกิดกาทูราราเมดาเกนขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิด50 ปีโอ้มันเร็ว50 ปีมากินอาหารเช้าในเรือOgnhållskark. Vamos dar meu por você lá. Grupo bacana. Das om Anthony säger. Han vet vad det är. Jag vet inte om. Hon kommer inte.อันนี้แท็กฟรีนะทุกคนแท็กฟรีอุ้ยคอสเตอร์15 เบิงซาซาจ้ะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆเครื่องดื่มวอดก้าเหล้าบรันดียังทุกอย่างอยู่นี่หมดจ้ะ
วดไหนบอกทุกคน Vilken vill du ha? Flaska? Stor flaska? Hä? Ja. Oh, Malabu. You want? Which one? โอ้ยไม่เอาแพงเกินใบเล่นี่แซ่บอันนี้เป็นใบเล่สตรอเบอรี่ใบเล่อันนี้อร่อยจ้ะเนี่ยนี่อร่อยอเล็กยังกินไม่ได้ฮะเล็กกินไม่ได้แมทธิวกินไม่ได้กินวอดก้าแล้วเป็นไงนะบอกทุกคนหน่อยกินวอดก้าแล้วเวรี่กูดเหรอ would done vodka at the vodka refill would done huh good เหรอtequila เดี๋ยว tequila อยู่นี่กี่บาท28เองนะ228 90 ยูโรก็เป็น290 300เนี่ยอันนี้หมวกเหลืองหมวกแดงนี่จะให้เบิ้งวอดก้าว่าจิไทยซากับตาไล่คือเก่าพี่น้องนี่วอดก้าทั้งหลายวอดก้าแต่ก็ถามว่าแพงกับแพงนิดหน่อยเอาไหมเอาสักขวดไหมเอาสักขวดไม่เอา ไม่เอาสักขวดทำไมไม่เอาเอาสักขวดหนึ่งวันอาทิตย์ที่30 Söndag 30 Yeah. Vad ska vi Back home. go back home to Sweden Yes. now we are in Sweden Yes. but Sweden. Skärgård. Stockholms skärgård är vi, kan man säga. Yeah, it's where you go out with a boat or in the boat to Sweden. อีก1 ชั่วโมงเขาสิออกจากเรือแล้วจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเรือสิเทียบท่าอยู่สต็อกโฮล์มเนาะพี่น้องหั่นล่ะกาทุราเรเมดอเกน Kom från Krav. ฝรั่งสุขสันต์วันเกิดวูดกัมเมนอาดู Oj, oj, oj. Too much to say. 50 Hasip Leo. Oh, fin och god. 50 Not to say soon Hoksip. 60 Oh, fin och god. กับพอดีว่าป้าเพิ่นครบ50เนาะพี่น้องก็เลยแบบสิเฮ็ดอีหยังดีสิไปไสดีนะตอนแรกว่าสิจัดงานวันเกิดบ่Vi spurade om att ska ha du fest 50 år no That's why I take family on this trip instead. เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่จัดงานวันเกิด50 ปีนะจ้าก็เลยเพิ่นก็เลยเอาทริปลงเรือไปฟินแลนด์ประเดี๋ยวประดาวมาฝากเนาะทุกคนก็เลยแบบว่าเป็นทริปแบบ50 ปีฉลองเรื่อยๆอย่างประมาณนี้นะจ๊ะนั่นล่ะเตรียมตัวสิออกจากท่าเนาะพี่น้องจะได้เดี๋ยวไปพอกันอยู่บ้านเนาะทุกคนนั่นแหละเตรียมตัวออกจากเรือเดินทางกลับบ้านเรานะทุกคนยายฝรั่ง Yeah, old man. Ikea Leo. I know กระเป๋าคนละใบคนละใบ
คนหลายมาต่อคิวออกจากเรือ ออกจากเรือแล้วนะทุกคน นี่เรือที่เราลงมาตะกี้นะวิกกิ้งไลน์กับสามหนุ่มออกจากเรือแล้วจ้าเดี๋ยวไปขึ้นรถบัสกันกลับบ้านไปเรือนี่เด้อจ่าที่ลงบางหนึ่งนี่เรือตัวนี้โอ้ยไปขึ้นรถบัสกันsnurrar runt นี่จ้ะรถกลับบ้านอุปสาระJa, Ja, Engblom. Tre vuxna och ett barn. Ja. Den Den var Brante. har vatten. Ja. นั่งรถบัสสิทธิ์พบสินกลับบ้านเรารับรออยู่เรานั่ง You see a so young face on a 50-year-old boy. ทริปสุดท้าย Oh, I mean him. He's young. Yeah, yeah. เลยรอรถออกแล้วกลับบ้านเราทุกคนโฮมสวีทโฮม Home sweet home. ถึงบ้านแล้วเรียบร้อย Home again. โฮมสวีทโฮม Home sweet home. ไปถึงแล้วพี่น้องกลับบ้านเรารักรออยู่เหน็ดเหนื่อยมา3 วัน 2 คืนอโรฝรั่ง Sorry, crap. ฝรั่งทำอะไร ดื่มกาแฟ Drink a birthday cup of coffee. 50 year old Yeah, Ikea Leo. แกแล้ว วันนี้มื้อนี้เพิ่นวันที่30วันที่30วันอาทิตย์ที่30มิถุนายนเป็นวันเกิดของป๊า50 ปี How's it? 50 ปีบริบูรณ์พรีซีด50 ปีpresent to you This is a birthday gift. birthday gift Gift. to you Yes, it is it is what a wallet. a wallet Yes. Luma book Luma book for for cards. card Yes. พี่น้องจ้าของขวัญวันเกิดเป็นอันที่ใส่คาร์ดนะจ๊ะใส่เงินก็ได้เสร็จแต่คันยูเสร็จแต่แผงอ่ะ Ja, ja. คันดูโอบนะสื่อมาจากเรือนะสื่อแม่จากในเรือตรงนี้ใส่การ์ดได้1 2 3 4 5 6 7 การ์ดใช้เงินได้พร้อม Six. เซ็ก Six card. Yeah. ใส่เงินได้พร้อม That's what I want. My wife asked me, "You want something?" I said, "No." And You I want only this? Yes. นี่พี่น้องมันจะสิเป็นจังสิ
ปิดอย่างนี้ Yeah. ถูกใจสิ Yeah. แค่นี้เอง your birthday Yeah. อืม That's good. A good trip to Finland. เหรอโอเค That's good. เพิ่นแฮปปี้แล้วจ้ะได้แค่นี้แฮปปี้แล้ว Yes. Okay, Leo.